Good morning from Luang Prabang, everyone. Welcome to another lesson from me, Teacher Joy. And in today's video, I'll be doing part 2 for 10 words that are often mispronounced by English learners. โอเคเนาะซึ่งนี้จะเป็นวิดีโอภาคที่2สำหรับคำศัพท์ที่คนเรียนภาษาอังกฤษมักจะอ่านผิดAlright, and I already listed them down on my paper. อาจารย์ก็ได้จดลงใส่เรียบร้อยเนาะ And so let's jump right in. The first word นะคำศัพท์ทำอิฐก็คือคำว่า recipe. Recipe นี้จะแปลว่าวิธีหรือว่าสูตรการคั่วกินเนาะตัวอย่างเราต้องใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่วัตถุดิบไม่แดงเนาะ recipe okay and the next word is cuisine อันนี้จะเป็นจะแปลว่าอาหารก็ได้หรือว่าจะเป็นสไตล์หรือว่าแบบการแต่งกินตัวอย่างลาว cuisine ก็คือจะเป็นอาหารสไตล์ลาวอาหารแบบลาวand the next word is the word question ออกเป็นสระเอหรือสระแอก็ได้นะ question หรือว่า question แต่ห้ามเบาว่า question ต่อเป็น question อันนี้ question จะแปลว่าคำถาม and the next word is the word receipt จะเป็นใบหับเงินนะมันจะต่างจากคำว่า bill หรือว่า check bill กับ check นั้นจะเป็นเวลาเราไปใช้บริการแล้วก็จะเอามาให้เราว่าเราจะทึกจ่ายอยู่เท่าใดแต่ถ้าเป็น receipt ก็คือหลังจากที่เราจ่ายแล้วก็จะเอาใบจ่ายเงินนั้นใบหับเงินนั้นมาให้เรา receipt and the next word is คำศัพท์ต่อไปเนาะIf you're in ลุงพระบางก็ถ้าอยู่ลุงพระบางเนาะส่วนกันไปฟูมูลไปยังฟูมูลไปห้องคาราโอเกะโอเคแต่ความจริงนะคำศัพท์นี้บ่ได้ออกเสียงว่าคาราโอเกะหรือว่าคาราโอเกะแต่เราต้องออกเสียงว่า karaoke แต่ถ้าเป็นสำเนียงคนอังกฤษบอนแคร์ตัวทมิตจะออกเสียงว่าคานะแต่ว่า karaoke ถ้าเป็นอเมริกาจะออกเป็นสระแอก็คือ karaoke คือการไปห้องเพลงคาราโอเกะ and the next word is problem บ่แม่นพรำเนาะโอเค problem แปลว่าปัญหาand the next word คำศัพท์ตัวนี้จะเป็นอดีตของ win นะ win หลายคนน่าจะรู้เนาะแปลว่าชนะแต่อดีตของมันเนาะ won อ่านว่าบ่แม่น won นะต้องเป็น wan สระอ่าน wan win wan ห้ามอ่านว่า won เด็ดขาดเนาะ wan แปลว่าชนะเนาะจะเป็นอดีตของ winแล้วคำศัพท์ต่อไป warn อันนี้บางคนอาจจะอ่านว่า warn แต่ความจริงเขาต้องอ่านว่า warn สระอ่อนเนาะ warn แปลว่าเตือนหรือว่าตักเตือนแล้วคำศัพท์ต่อไปเนาะ worm อันนี้สิออกนะได้สิออกเสียงว่า warm อันนี้ต้องเสียงว่า worm ออกเสียงเป็นสระเนาะ worm จะเป็นพวกตัวนอนแมงต่างๆแล้วคำศัพท์สุดท้าย warm เขาสิอ่านว่า warm คือกับ farmer อันนี้เขาจะออกเสียงว่า warm สระอ warm แปลว่าอบอุ่นหรือว่าอุ่นโอเคบัดนี้เรามาอ่านลืมคืนแต่ละตัวอีกบัดหนึ่งเนาะโอเคคำศัพท์ทำอิฐก็แม่นคำว่า recipe
คำศัพท์ที่สอง cuisine cuisine คำศัพท์ที่สาม question question คำศัพท์ที่สี่ receipt receipt คำศัพท์ที่ห้า karaoke karaoke คำศัพท์ที่หก problem problem คำศัพท์ที่เจ็ด one one คำศัพท์ที่แปด warn warn คำศัพท์ที่เก้า worm worm คำศัพท์ที่สิบ warm warm โอเคเนาะก็ถือว่าหมดไปสำหรับ10คำศัพท์ที่คนเรียนภาษาอังกฤษมักจะออกเสียงผิด Alright, that's it for today's lesson on 10 words that are often mispronounced by English learners. If you like this video, please don't forget to like and share it. And if you're watching on YouTube, as I always say, if you're not one of my subscribers, please don't forget to click the subscribe button. And it will be better if you could click the bell to always receive notifications when I upload new videos. And thank you very much for watching, and I will be uploading more and more videos onto my Facebook and YouTube as well. And that's it for today. See you again in the next video. Bye bye.